มันมีข่าวบอกว่า Apple วางแผนที่จะเปิดตัว iPad รุ่นใหม่ครับตั้งแต่ในช่วงปลายปี 2026 นี้จนถึงต้นปี 2027 เลยเดี๋ยวผมจะไล่ฟังนะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างรุ่นแรกที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคมปี 2026 นี้นะครับก็คือตัว iPad mini หน้าจอ OLED แน่นอนครับชื่อของเขาก็ชัดเจนนะไฮไลท์สำคัญก็คือการเปลี่ยนจากหน้าจอ LCD เป็นหน้าจอ OLED ซึ่งหน้าจอ OLED เนี่ยมันมีประสิทธิภาพและก็ความสามารถที่สูงกว่า LCD นะครับเรื่องของสีสันที่สวยคมชัดสีสันสดใสกว่าเรื่องของคอนทราสต์ที่ดีกว่าแล้วก็สีดำเป็นสีดำจริงๆช่วยรักษาแบตเตอรี่ยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ให้นานขึ้นด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ย iPad mini หน้าจอ OLED นะครับรายงานเผยว่าจะใช้หน้าจอ 8.3 นิ้วเท่าเดิมเลยก็คือตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์เดิมแต่ว่าเปลี่ยนหน้าจอใหม่นะส่วนหน้าจอเนี่ยจะยังเป็นrefresh rate 60 Hz เหมือนเดิมนะครับจะยังไม่ได้อัปเกรดเป็นโปรโมชั่น 120 Hz กับ iPad Pro ดังนั้น iPad mini แม้จะได้อัปเกรดเป็นหน้าจอ OLED แต่ว่า refresh rate เนี่ยยังคง 60 Hz เหมือนเดิมนะครับต่อมาจะเป็นเรื่องของชิปประมวลผลนะครับ iPad mini รุ่นปัจจุบันที่ชิปที่ใช้อยู่เนี่ยก็คือชิป A17 Pro รายงานเผยว่าตัวชิปของรุ่นใหม่อาจจะเป็นชิป A19 Pro นะครับ iPad mini เนี่ยใช้ชิป Pro เพราะว่าตัวเครื่องต้องการประสิทธิภาพสูงนะครับหลักการของเขาก็คือเป็นตัวเครื่องที่เล็กแต่ว่าสเปคค่อนข้างแรงอยู่แม้จะยังไม่ได้อัปเกรดเป็นชิป M Series นะครับเหมือนกับ iPad Air iPad Pro แต่ว่าชิปตระกูล Pro ที่อยู่ใน iPhone และพอร์ตใช้ใน iPad mini เนี่ยก็แรงนะครับความสามารถเนี่ยล้นๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคาดว่าจะเป็นชิป A19 Pro แต่ก็มีบางรายงานนะครับบอกว่าอาจจะเป็นชิป A20 แต่ส่วนตัวผมคิดว่าจะเป็นชิป A19 Pro ซะมากกว่านะครับการที่ตัวเครื่องเนี่ยใช้ตัวหน้าจอ OLED แล้วก็ใช้ชิป A19 Pro แล้วก็ตัวเครื่องอาจจะมาพร้อมกับ RAM นะครับ8 GB ที่สามารถใช้งาน Apple Intelligence ได้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Apple จะเริ่มนะครับให้อุปกรณ์ที่เขาขายรุ่นใหม่เนี่ยรองรับ Apple Intelligence ทั้งหมดนะครับนอกจากตัวเครื่องที่จะมีการเปลี่ยนหน้าจอแล้วใช้ชิปใหม่แล้วนะก็จะมาพร้อมกับลำโพงระบบใหม่นะครับรายงานเผยว่าลำโพงเนี่ยจะเป็นรูปแบบของการสั่นแทนนะครับไม่ได้มีการเจาะรูลำโพงเพื่อให้ระบบเสียงเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็การที่เขาไม่ได้เจาะรูลำโพงนะครับจะช่วยให้ตัว iPad mini รุ่นใหม่สามารถทนน้ำทนฝุ่นได้ดีขึ้นนะครับความหมายก็คือจะสามารถทนน้ำทนฝุ่นอาจจะเป็น IP68 เหมือน iPhone ก็ได้นะครับต่อมาเรื่องของราคานะครับแน่นอนแหละตัวเครื่องมาพร้อมกับชิปใหม่แล้วก็หน้าจอแบบใหม่อย่างหน้าจอ OLED ก็จะทำให้ iPad mini รุ่นใหม่นะครับราคาจะแพงขึ้นมากๆเลย Apple เนี่ยเพิ่งขึ้นราคา iPad ไปแล้วก็ iPad mini รุ่นใหม่จะได้หน้าจอแบบใหม่เข้าไปด้วยมันก็จะแพงกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับใครที่เล็ง iPad mini ไว้ก็ต้องดูให้ดีนะผมว่ามันต้องแพงมากๆได้เลยนะครับต่อมาคุยเรื่อง iPad ตัวเริ่มต้นอย่าง iPad Generation 12 ผมเรียกสั้นๆว่าเป็น iPad 12 แล้วกัน iPad 12 เนี่ยเคยมีข่าวลือบอกว่าตัวเครื่องนะครับจะเปิดตัวภายในปี 2026 นี้แต่ว่ารายงานล่าสุดของมาร์ค เกอร์แมนเนี่ยเขาบอกว่า Apple เลื่อนนะครับการเปิดตัวออกไปอาจจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 มากกว่า iPad 12 นะครับคาดว่าตัวเครื่องจะยังคงใช้ดีไซน์เดิมเหมือนเดิมทั้งหมดเลยแต่ว่าเน้นอัปเกรดชิปแล้วก็อัปเกรดสเปคภายในใหม่ให้มันเก่งขึ้นสิ่งแรกนะครับที่จะมีการอัปเกรดก็คือเรื่องของชิปเนอะ iPad รุ่นปัจจุบันเนี่ย iPad 11 นะครับจะใช้ชิป A16 ซึ่งเป็นชิปที่เก่ามากๆรุ่นใหม่เนี่ยก็อาจจะเป็นชิป A18 หรือไม่ก็ชิป A19 นะครับแต่ว่าหลายสื่อเนี่ยมองว่าเป็นชิป A18 ซะมากกว่าเพราะว่าถ้าใช้ชิปเจเนอเรชันที่มันใหม่ขึ้นตัวเครื่องก็จะแพงขึ้นไม่เข้าคอนเซ็ปต์นะครับครับตัว iPad ตัวเริ่มต้นจุดหนึ่งที่น่าจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือเรื่องของ RAM นะครับ iPad ชิป A16 รุ่นปัจจุบันนะครับที่ใช้อยู่เนี่ยจะเป็น RAM 6 GB ซึ่งตัวเครื่องไม่รองรับ Apple Intelligence นะครับแล้วก็การที่จะอัปเกรดไปใช้ชิป A18 หรือว่าชิป A19 เนี่ยตัวเครื่องนะครับก็จะได้อัปเกรดตัว RAM นะครับให้เป็น8 GB ก็จะสามารถรองรับแล้วก็ใช้งาน Apple Intelligence ได้ด้วยนะครับดังนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยของ iPad 12 นะครับตัวเครื่องดีไซน์เดิมเพิ่มเติมก็คือการอัปเกรดชิปแล้วก็อัปเกรดแรมให้มันเก่งขึ้นนั่นเองแล้วก็การเปิดตัวนะครับอาจจะเปิดตัวช่วงต้นปี 2027 ไม่มีนะครับในช่วงปลายปี 2026 นี้ตามรายงานของมาร์ค เกอร์แมนนะครับในรายงานของมาร์ค เกอร์แมนก็มีการพูดถึง iPad อยู่อีก2รุ่นนะครับก็คือตัว iPad Air แล้วก็ iPad Pro นะครับมาที่ตัว iPad Air ก่อน iPad Air เนี่ยคาดว่าจะเปิดตัวช่วงต้นปี 2027 นะครับตัวเครื่องก็ใช้ดีไซน์เดิมนั่นแหละแต่ว่าอัปเกรดชิปมันเก่งขึ้นก็อาจจะอัปเกรดเป็นชิป M5 นะครับตามหลัง iPad Pro ไปแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยก็ไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีสเปคอะไรใหม่บ้างแต่มันมี1ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของหน้าจอ OLED รายงานบอกว่า iPad Air เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะได้อัปเกรดไปใช้หน้าจอ OLED แต่ก็อาจจะยังไม่เกิดนะครับในปี 2027 อาจจะเป็นในรุ่นปี 2028 แทนดังนั้นเนี่ยปีหน้านะครับ iPad Air เนี่ยจะยังใช้หน้าจอ LCD อยู่มี2ขนาดให้เลือกก็คือ11 นิ้วแล้วก็13 นิ้วอัปเกรดชิปมันเก่งขึ้นแล้วก็มาพร้อมกับตัวเครื่องที่สเปคหลากหลายนะครับใช้งาน Apple Intelligence ได้ดีเลยส่วนตัวผมเนี่ยได้เคยทำรีวิว iPad Air ชิป M4 ไปแล้วตัวเครื่องน่าประทับใจนะครับสามารถไปย้อนชมกันได้ต่อมาก็เป็น iPad Pro นะครับก็คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเดียวกันนะครับของการเปิดตัว iPad Air ชิป M5 iPad Pro รุ่นใหม่ตัวเครื่องเนี่ยหรือว่าจะยังใช้ดีไซน์แบบเดิมเลยก็อัปเกรดชิปใหม่นะครับจะเป็นชิป M6 หรือไม่ก็อาจจะข้ามไปชิป M7 ก็ได้เพราะว่ารายงานบอกว่า Apple กำลังพิจารณานะครับในการผลักดันชิป M7 ให้มาให้เร็วขึ้นนะครับความหมายก็คือในช่วงปลายปี 2026 เนี่ย Apple อาจจะเอาชิป M6 นะครับมาเปิดตัวกับตัว MacBook Pro ก่อนส่วนในปี 2027 นะครับ Apple อาจจะเปิดตัวชิป M7 นะครับมาพร้อมกับตัว iPad Pro เลยแล้วก็ผลักดันเป็นชิปของ AI โดยเฉพาะนั่นเองตัวเครื่องเนี่ยอย่างที่บอกนะครับดีไซน์เดิมใช้หน้า
จอ OLED นะฮะสำหรับตัว iPad Pro แล้วก็1สิ่งนะครับที่อาจจะเปิดตัวคู่กันก็คือ Apple Pencil รุ่นใหม่ถามว่ารุ่นใหม่มันก็ไม่ใช่หรอกรายงานเผยว่า Apple เนี่ยกำลังพัฒนา Apple Pencil ตัวใหม่นะครับที่สามารถถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ง่ายตามข้อบังคับของ EU นั่นเองดังนั้น iPad Pro ปีหน้านะครับตัวเครื่องก็ดีไซน์เดิมชิปใหม่แล้วก็มาพร้อมกับ Apple Pencil ตัวใหม่นะครับมาย้ำเรื่องไทม์ไลน์ของการเปิดตัวอีกสักรอบนะครับในเดือนตุลาคมปี 2026 Apple อาจเปิดตัว iPad mini จอ OLED นะครับและหลังจากนั้นในช่วงต้นปี 2027 ก็จะเปิดตัว iPad อยู่ 3 รุ่นได้แก่ iPad 12 iPad Air ชิป M5 รวมถึง iPad Pro ชิป M6 หรือไม่ก็ชิป M7 ประมาณนี้นะมาดูเรื่องของราคากันนะครับ Apple เพิ่งปรับขึ้นราคา iPad แล้วก็ Mac ทั่วโลกเลยในไทยก็เจอด้วยนะครับซึ่งสาเหตุสำคัญนะครับมาจากเรื่องของ RAM แล้วก็หน่วยความจำที่มีราคาสูงขึ้นนะครับทำให้ Apple ต้องขยับราคาขายเพิ่มขึ้นดังนั้นนะครับ iPad mini จอ OLED iPad 12 iPad Air ชิป M5 รวมถึง iPad Pro ชิป M6 ของพวกนี้ราคามันน่าจะแพงขึ้นนะครับกว่ารุ่นปัจจุบันที่ขายอยู่นะฮะเพราะว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าหลายสื่อเขาก็บอกนะว่าไอ้ต้นทุนชิปแพงหน่วยความจำแพงพวกนี้จะลากยาวไปจนถึงปี 2030 นู่นเลยนะครับหัวข้อต่อมาก็คือรุ่นปัจจุบันที่มีอยู่เนี่ยควรซื้อหรือว่าควรรอนะครับมาเริ่มกับตัวแรกกันก่อนคือ iPad A16 นะฮะ iPad A16 ตอนนี้ราคาโอ้โหไม่น่ารักแล้วนะครับราคาค่อนข้างแพงเลยถ้าใครที่จะซื้อ iPad A16 ณตอนนี้นะครับผมแนะนำว่าควรรอดีกว่าแม้ iPad 12 เนี่ยมันจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2027 แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับตัวเครื่องเข้ามาพร้อมกับชิปใหม่แล้วก็มาพร้อมกับ RAM 8GB คือมันเพิ่มปรับสเปคหลายอย่างเลยดังนั้นเนี่ยใครที่ซื้อ iPad ตัวเริ่มต้นณช่วงนี้ก็แนะนำว่าควรรอไปรอซื้อในช่วงต้นปี 2027 จะดีกว่านะครับต่อมาก็คือ iPad mini A17 Pro นะครับถ้าใครจะซื้อช่วงนี้นะผมแนะนำเหมือนกันว่าควรรอนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนเดือนตุลาคมเนี่ย Apple ก็อาจจะเปิดตัว iPad mini หน้าจอ OLED แล้วนะฮะตัวเครื่องแน่นอนใช้หน้าจอ OLED ใช้ชิป A19 Pro ด้วยซึ่งมันจะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าค่อนข้างเยอะเลยนะครับใครที่เล็ง iPad mini ไว้อยู่ผมแนะนำว่ารอจนกว่าตัว iPad mini รุ่นใหม่จะเปิดตัวดีกว่านะค่อยตัดสินใจซื้อต่อมา iPad Air ชิป M4 ถ้าใครจะซื้อตอนนี้ซื้อได้ครับเพราะว่า iPad Air ชิป M4 เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับแล้วกว่าจะมาก็คือนู่นนะครับช่วงต้นไปถึงค่อนกลางปี 2027 เลยถ้าซื้อตอนนี้ไม่ขี้เหร่นะครับสามารถกดซื้อได้แล้วถ้าใครจะซื้อนะครับผมแนะนำว่าให้กดลิงก์ Shopee ที่ผมแนบไว้จะได้ส่วนลดเนี่ยมากถึง 4,000 บาทเลยทีเดียวนะครับรีบกดกันนะต่อมา iPad Pro ชิป M5 ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับ iPad Air ชิป M4 เลยเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับสามารถกดซื้อได้ราคาที่ Apple ขายณปัจจุบันเนี่ยถือว่าค่อนข้างแพงเลยแต่ถ้าใครอยากได้ส่วนลดที่เพิ่มเติมนะครับก็สามารถกดลิงก์ที่ผมแนบไว้ได้อาจจะได้ส่วนลดสูงสุดมากถึง 4,000 บาทเช่นกันรีบกดนะครับเพราะว่าโค้ดตัวนี้มีจำกัดนะมันอาจจะหมดไปแล้วก็ได้นะหลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ออกไปสรุปอีกครั้งสำหรับ iPad ที่สามารถกดซื้อได้เลยตามความเห็นผมณตอนนี้นะครับก็คือตัว iPad Air ชิป M4 แล้วก็ iPad Pro ชิป M5 ส่วนใครเล็งจะซื้อนะครับ iPad A16 รวมถึง iPad mini ชิป A17 Pro ณตอนนี้ผมแนะนำว่าควรรอดีกว่าเพราะรุ่นใหม่กำลังจะมาแล้วนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานไอมดของเราด้วยคลิปนี้ผมเต้นไอมดขอลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ